รายการชวนอ่านชวนคุยวันนี้จะได้นำเสนอหนังสือเทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่จับจุดอ่อนของสมองและจิตใต้สำนึกอย่างแนบเนียนเพื่อให้คุณทำสิ่งดีๆที่ตั้งใจอย่างง่ายดายและกลายเป็นกิจวัตรที่ถาวรมาซาชิโยชิอิผู้เขียนอาคิรารัตนาพิรัตน์ผู้แปลผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าผมมีวิธีดีๆสำหรับคนที่อยากอ่านหนังสือเพื่อหาความรู้เพื่อเพิ่มเติมให้เป็นกิจวัตรนั่นก็คือการสัญญากับตัวเองว่าจะเปิดหนังสือทุกวันไม่จำเป็นต้องสัญญาว่าจะอ่านหนังสือวันละ30 นาทีหรือจะอ่านหนังสือวันละ10 หน้าถ้าไม่อยากอ่านจะเปิดแล้วปิดเลยก็ไม่เป็นไรเพราะเราสัญญาว่าจะเปิดหนังสือต่อให้ไม่ได้อ่านสักหน้าก็ให้ถือว่าทำตามสัญญาแล้วมาซาชิโยชิอิบทนำของผู้เขียนคุณกำลังกุ้มใจกับเรื่องเหล่านี้อยู่หรือเปล่าตื่นเช้าไม่ไหวเริ่มเรียนภาษาอังกฤษแล้วแต่ก็ท้อกลางคันอยากลดน้ำหนักแต่ก็เผลอกินจุกกินจิกทุกทีอยากเลิกบุหรี่แต่ก็เลิกไม่ได้สาเหตุไม่ใช่เพราะคุณขาดความตั้งใจหรือไม่มีแรงฮึดแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่านิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่เป็นเพราะไม่รู้จักวิธีสร้างกิจวัตรที่ถูกต้องต่างหากกิจวัตรหมายถึงการที่เราตัดสินใจว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องซึ่งชีวิตของเราจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกทำกิจวัตรแบบไหนพูดง่ายๆว่ากิจวัตรก็คือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างและส่งผลต่อชีวิตเรา 100% กิจวัตรคือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างตัวเราในตอนนี้เป็นผลลัพธ์จากกิจวัตรในอดีตสิ่งที่สร้างตัวเราในตอนนี้ขึ้นมาก็คือตัวเราเองหรือถ้าจะพูดให้ชัดเจนกว่านี้ก็คือคำพูดการกระทำหรือความคิดของเราในอดีตล้วนสั่งสมมาทีละอย่างจนกลายเป็นตัวเราในปัจจุบันพูดง่ายๆว่ากิจวัตรคือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราและนี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ได้เขียนไว้ว่าพนักงานขายที่ขายเก่งมักจะยิ้มให้กับลูกค้าเพราะเขาเชื่อจากใจจริงว่าการที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าตัวนี้ไปก็เพื่อตัวของลูกค้าเองทำให้เขามีความสุขที่ได้นำเสนอสินค้านั้นให้กับลูกค้าต่อให้ถูกปฏิเสธแต่เพราะเชื่ออย่างสุดใจว่าถ้าลูกค้าพลาดโอกาสซื้อของดีๆแบบนี้คงน่าเสียดายเขาจึงกล้าที่จะพูดกับลูกค้าอย่างมั่นใจด้วยรอยยิ้มว่าถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับในทางกลับกันพนักงานขายที่ขายไม่เก่งแม้แต่จะยิ้มก็ยังดูฝืนเพราะเจ้าตัวคิดว่าต่อให้พยายามขายแค่ไหนก็คงถูกปฏิเสธอยู่ดีเวลาพูดกับลูกค้าจึงไม่ค่อยมีความมั่นใจและเมื่อลูกค้าปฏิเสธครั้งหนึ่งก็ส่งผลให้ไม่อยากขายสินค้านั้นอีกสีหน้าก็ดูหม่นหมองเรื่อยๆคำถามคือหากคุณเป็นลูกค้าคุณจะอยากซื้อสินค้ากับคนไหนคำตอบมันแน่ชัดอยู่แล้วมนุษย์ไม่มีข้อแตกต่างด้านทักษะสิ่งที่มีเป็นเพียงข้อแตกต่างทางกิจวัตรเท่านั้นเองเคล็ดลับก็คือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าทำได้หรือไม่ได้แต่เกิดจากกิจวัตรที่สั่งสมมาในอดีตต่างหากผู้เขียนได้เขียนไว้ว่าคุณกำลังถูกชักใยโดยกิจวัตรสิ่งที่ถูกปลูกฝังในสมองจะแสดงออกมาทางการกระทำโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนที่เกิดมาบนโลกใบนี้เราทุกคนล้วนบริสุทธิ์เหมือนกันหมดแต่ทำไมเมื่ออายุมากขึ้นพวกเราจึงมีกิจวัตรที่แตกต่างกันออกไปสาเหตุมาจากสิ่งที่ถูกปลูกฝังในสมองนั่นเองเมื่อเริ่มจำความได้
เด็กที่เจอคำพูดว่าเธอมันไม่ได้เรื่องอย่างเธอทำไม่ได้หรอกอย่างนี้เป็นประจำจะหลงเชื่อเช่นนั้นแล้วคิดว่าฉันมันไม่ได้เรื่องอย่างฉันคงทำไม่ได้หรอกเพราะคำพูดที่เราได้ยินซ้ำๆหลายๆครั้งจะถูกปลูกฝังลงในสมองโดยอัตโนมัติในทางกลับกันเด็กที่ได้ยินว่าเธอเป็นเด็กดีนะอย่างเธอต้องทำได้แน่ได้ยินคำเหล่านี้เป็นประจำเจ้าตัวจึงคิดว่าฉันเป็นคนดีฉันต้องทำได้สิ่งที่ถูกปลูกฝังในสมองคือสิ่งที่สร้างกิจวัตรและกิจวัตรก็คือสิ่งที่สร้างตัวคุณขึ้นมาพูดง่ายๆว่ากิจวัตรกำลังชักใยคุณโดยไม่รู้ตัวนั่นเองสมองของมนุษย์มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมักเชื่อไปเองว่าข้อมูลทุกอย่างที่ได้ยินเป็นความจริงบางคนอาจนึกสงสัยว่าแต่คำพูดที่ได้ยินจะมีผลต่อความคิดหรือการกระทำของเราได้ขนาดนั้นเลยหรือสมองของเราแยกไม่ออกหรอกว่าอันไหนเรื่องจริงเรื่องโกหกหรือเรื่องล้อเล่นเมื่อเราพูดว่าฉันเป็นคนไม่ได้เรื่องสมองก็จะเชื่ออย่างนั้นจริงๆส่งผลให้การกระทำของเราไม่ได้เรื่องตามไปด้วยต่อให้คุณไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นคนไม่ได้เรื่องแม้แต่น้อยสมองก็จะไม่รับรู้มันจะเชื่อแต่ว่าสิ่งที่ได้ยินมาเป็นความจริงเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลที่เราได้รับซ้ำๆผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ในช่วงเวลาหนึ่งจะส่งไปถึงจิตใต้สำนึกของเราและฝังรากลึกอยู่ในสมองและเราก็จะแสดงออกโดยอาศัยข้อมูลที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนี้โดยไม่รู้ตัวสมัยที่อยู่ชั้นประถมคุณเคยท่องสูตรซ้ำๆไหมครับเมื่อทำบ่อยๆเข้าคำว่า2 2 4 5 6 30มันก็ลอยขึ้นมาในหัวแล้วพูดออกมาได้โดยไม่ต้องคิดเลยจริงๆแต่นั่นก็คือเพราะข้อมูลที่เราได้ยินผ่านหูซ้ำๆมันฝังลากลึกไปยังจิตใต้สำนึกจนทำให้เราแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วยเหตุนี้ข้อมูลที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกจึงส่งผลต่อการแสดงออกเช่นพฤติกรรมถ้อยคำหรือสีหน้าเรื่องที่เราทำโดยไม่ตั้งใจหรือทำไปโดยธรรมชาตินี่แหละคือกิจวัตรดังนั้นพนักงานขายที่ยิ้มออกมาจากใจคือคนที่ยิ้มโดยไม่ต้องตั้งใจเพราะเขาฝังความคิดไปในตัวเองว่าฉันดีใจถ้าลูกค้าซื้อสินค้านี้ไปใช้เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเองเขาจึงสร้างกิจวัตรในการยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวกิจวัตรไม่ใช่เพียงการกระทำหรือการแสดงออกแต่มันคือความเป็นมนุษย์ในตัวคุณเคล็ดลับคือว่าคำพูดที่ได้ยินผ่านหูซ้ำๆจะถูกฝังลงในจิตใต้สำนึกและกลายเป็นสิ่งที่คุณทำจนเป็นกิจวัตรผู้เขียนเล่าว่าหากเปลี่ยนกิจวัตรได้ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปจากพนักงานขายที่ทำผลงานได้แย่แค่เปลี่ยนนิสัยเพียงหนึ่งอย่างก็กลายเป็นพนักงานขายอันดับต้นๆได้มีพนักงานคนหนึ่งซึ่งเขามียอดขายตกต่ำมากแล้วก็เขาไม่ได้รับรายได้มาหลายเดือนเขาคิดว่าจะต้องหลุดพ้นจากสภาพนี้ให้ได้จึงตัดสินใจว่าจะสร้างกิจวัตรในการโทรศัพท์ขอนัดพบลูกค้าวันละ10 สายทุกวันหลังจากตัดสินใจและเริ่มโทรหาลูกค้าเป็นเวลา1 ปีในที่สุดเขาก็กลายเป็นพนักงานขายที่มียอดขายอันดับต้นๆได้สำเร็จนอกจากนี้ยังมีพนักงานขายอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจว่าจะเขียนอีเมลหาลูกค้าด้วยความใส่ใจหลังจากนั้นเขาก็เขียนอีเมลตามที่ตั้งใจไว้ในที่สุดเขาก็เป็นพนักงานขายที่มีลูกค้าประจำหรือได้ลูกค้าใหม่จากการแนะนำของลูกค้าเก่า
มากเป็นอันดับหนึ่งผู้เขียนบอกว่าจากพนักงานขายที่ทั้งตัวเองและคนอื่นมองว่าไม่มีผลงานเพียงแค่ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เป็นกิจวัตรก็สามารถกลายเป็นพนักงานขายอันดับต้นๆได้และนี่คือพลังอันน่าทึ่งของการสร้างกิจวัตรผู้เขียนยังบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เราจะทำอะไรแต่การทำอย่างต่อเนื่องต่างหากที่มีคุณค่ามากจนประเมินไม่ได้คนเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตแต่สามารถสร้างอนาคตของตัวเองได้วิธีสร้างอนาคตก็คือการสร้างกิจวัตรนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตามขอให้ทำอย่างต่อเนื่องและนี่คือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองเคล็ดลับคือว่าแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพียงหนึ่งอย่างหากทำอย่างต่อเนื่องก็สามารถเปลี่ยนอนาคตได้เทคนิคง่ายๆในการสร้างกิจวัตรทักษะนี้เป็นสินทรัพย์ที่ดูแลคุณไปตลอดชีวิตการกำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายแล้วทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองสิ่งสำคัญคือการกำหนดเนื้อหาในสัญญานั้นด้วยตัวเองเราต้องทำอะไรเพื่อให้สำเร็จตามนั้นคนส่วนมากมักคิดว่าการทำกิจวัตรอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องที่ยากแต่ไม่จริงอย่างนั้นเลยผู้เขียนว่าไว้อย่างนั้นเพราะเราข้ามขั้นตอนสำหรับการกำหนดด้วยตัวเองเราจึงมาได้เริ่มต้นทำกิจวัตรเท่านั้นเองเพราะเรากำหนดเองไม่ใช่คำชี้แนะจากใครเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้และสร้างชีวิตของตัวเองอย่างอิสระพอคิดแบบนี้แล้วไม่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาบ้างหรือเขาเพียงรู้วิธีสร้างกิจวัตรไม่ว่าต้องเจอกับสถานการณ์ไหนในชีวิตเราก็จะใช้ทักษะนั้นๆรับมือได้กิจวัตรจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ดูแลคุณไปตลอดชีวิตเคล็ดลับก็คือขอเพียงรู้วิธีสร้างกิจวัตรไม่ว่าต้องเจอกับสถานการณ์แบบไหนในชีวิตเราก็ใช้ทักษะนั้นๆรับมือได้ผู้เขียนบอกว่ากิจวัตรจะกลายเป็นอาวุธของคุณแค่เปลี่ยนนิดเดียวโอกาสรอบตัวก็เพิ่มขึ้นมากมายกิจวัตรคือเครื่องมือสร้างอนาคตที่ดีที่สุดไม่มีอะไรน่าเสียดายไปกว่าการมีวิธีทำให้อนาคตที่เราวาดฝันไว้เป็นจริงแต่เรากลับใช้ชีวิตโดยไม่ลงมือทำสิ่งนั้นสรุปง่ายๆว่าทุกอย่างมาจากการตัดสินใจของตัวเราเองข้อที่จริงมีเพียงหนึ่งเดียวแต่วิธีคิดนั้นมีเป็นร้อยและวิธีคิดก็ถือว่าเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งหากเราทำให้กิจวัตรกลายเป็นพันธมิตรเราจะเดินบนเส้นทางชีวิตของตัวเราเองได้โดยไม่คล้อยตามคนอื่นหรือสภาพแวดล้อมผู้เขียนบอกว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ากิจวัตรคืออาวุธที่แข็งแกร่งกว่าสมบัติหรือการศึกษามากเคล็ดลับมีอยู่ว่าหากเปลี่ยนกิจวัตรได้วิธีคิดก็จะเปลี่ยนไปด้วยและเมื่อเปลี่ยนวิธีคิดได้ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปพลังแห่งกิจวัตรจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพและความสัมพันธ์คนมากมายเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แค่ทำเรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้อย่างต่อเนื่องตัวอย่างที่1เปลี่ยนจากพนักงานบริษัทธรรมดาเป็นผู้บริหารระดับโลก
ด้วยกระดาษ1 แผ่นผู้เขียนได้เล่าให้ฟังว่าคุณเอเป็นพนักงานทั่วไปของบริษัทแห่งหนึ่งตอนแรกเขาเข้ามาหาผมด้วยอาการเหนื่อยล้าทั้งกายและใจจากการทำงานอย่างหนักเขาไม่มีทั้งความฝันและความหวังในการใช้ชีวิตคุณเอเชื่อที่ผมบอกว่าลองทำอะไรสักอย่างให้ต่อเนื่องดูจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ได้เขาจึงตัดสินใจว่าจะเขียนเรื่องที่ต้องทำในแต่ละวันลงบนกระดาษ1 แผ่นและจะไม่เข้านอนจนกว่าจะทำภารกิจนั้นเสร็จแล้วเขาก็ทำเช่นนี้เป็นกิจวัตรเรื่อยมาดูกันว่าตอนนี้ผ่านไป10 ปีแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างคุณเอเปิดบริษัทของตัวเองและกลายเป็นผู้บริหารและนักธุรกิจระดับโลกบริษัทของเขามีสาขาอยู่ถึงมากกว่า15 สาขาทั่วโลกสิ่งที่เขาทำมีเพียงอย่างเดียวก็คือเขียนลงกระดาษ1 แผ่นทำให้เป็นกิจวัตรระหว่างที่เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำทุกๆวันเขาก็ได้คิดและทบทวนกับตนเองไปด้วยว่าเราอยากทำอะไรกันแน่แล้วไอเดียที่ว่าถ้าจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นน่ะควรทำอย่างไรมันก็ผุดขึ้นเรื่อยๆอีกหนึ่งตัวอย่างผู้เขียนได้เล่าว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อด้วยการพูดขอบคุณเป็นกิจวัตรคุณดีมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวโดยเฉพาะภรรยาซึ่งมีอายุมากกว่า1 ปีทั้งคู่มักทะเลาะกันเรื่องการเลี้ยงลูกอยู่เสมอแต่เวลามองลูกชายที่กังวลเพราะเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเขาก็คิดขึ้นได้ว่าอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาดีขึ้นแล้วคุณดีก็ตัดสินใจว่าจะพูดขอบคุณภรรยาทุกวันจากนั้นเขาก็พูดขอบคุณภรรยาเรื่อยมาไม่เคยขาดขอบคุณที่ช่วยดูแลลูกเสมอนะขอบคุณที่เตรียมอาหารให้ตลอดเขาเลิกใช้คำที่เคยพูดติดปากอย่างเช่นอย่าบ่นแบบนั้นสิไม่ต้องบอกก็รู้หน้าแล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าขอบคุณแทนในที่สุดภรรยาของเขาก็กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งรวมถึงลูกชายก็รู้สึกสบายใจขึ้นด้วยทุกวันนี้เขาดีใจมากที่ครอบครัวคุยกันมากขึ้นและบรรยากาศในบ้านก็สดใสขึ้นกิจวัตรมีพลังมากพอที่จะทำความสัมพันธ์ระหว่างคน2 คนได้ดีมากขึ้นขอเพียงมีกำลังใจในการสร้างกิจวัตรเราจะรับมือกับปัญหาได้ทุกรูปแบบผู้เขียนบอกเคล็ดลับไว้ว่าการสร้างกิจวัตรทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะจินตนาการได้หนังสือยังบอกว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เริ่มต้นสร้างกิจวัตรได้ถ้าเริ่มวันนี้ชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่พรุ่งนี้การจะเริ่มสร้างกิจวัตรไม่มีคำว่าสายเกินไปทุกคนสามารถเริ่มได้ทุกเวลาและนี่ก็คือข้อดีของการทำกิจวัตรกิจวัตรคือเครื่องมือช่วยสร้างชีวิตในแบบที่เราวาดฝันการฝันว่าอยากเป็นแบบนี้ก็ไม่มีการจำกัดอายุแน่นอนว่าบางเรื่องอาจมีข้อจำกัดทางกายภาพเช่นต่อให้ผมคิดว่าอยากบินบนฟ้าผมก็ไม่สามารถบินไปบนฟ้าได้แต่ถ้าผมฝันว่าอยากสอบใบขับขี่เครื่องบินแล้วบินไปบนฟ้าล่ะหากเราเริ่มทำกิจวัตรอะไรสักอย่างวันนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนทุกคนล้วนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
เคล็ดลับของหนังสือทุกวันคือโอกาสในการเริ่มต้นทำกิจวัตรใหม่และเป็นวันที่เราได้เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้ความตั้งใจจริงแรงฮึดหรือพรสวรรค์สิ่งสำคัญในการเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่คือมายาที่ดีการสร้างกิจวัตรไม่จำเป็นต้องอาศัยพรสวรรค์หรือแรงฮึดใดๆอันนี้จริงใครเป็นคนตัดสินหรือครับว่าเรามีพรสวรรค์หรือไม่หรือมีความตั้งใจจริงหรือเปล่าคำตอบคือตัวเราเองเราเป็นคนตัดสินไปเองว่าฉันไม่มีพรสวรรค์ฉันยังขาดความตั้งใจจริงๆทั้งที่ไม่มีเกณฑ์วัดที่แน่นอนตายตัวสรุปง่ายๆว่าทั้งหมดเป็นเพียงความคิดของเราเท่านั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเราไม่สร้างมายาที่เป็นประโยชน์กับตัวเองขึ้นมาล่ะในตอนแรกจะเป็นเรื่องสมมติอย่างเช่นเรานี่มันก็อัจฉริยะจริงๆหรือเรามีความตั้งใจแรงกล้ามากก็ได้เมื่อคิดแบบนี้ซ้ำๆจนเป็นกิจวัตรสมองของเราก็จะหลงเชื่อตามนั้นส่งผลให้เราทำพฤติกรรมต่างๆออกมาอย่างคนมีพรสวรรค์หรือคนมีความตั้งใจแรงกล้าโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวสิ่งสำคัญในการเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่พรสวรรค์หรือแรงฮึดแต่เป็นเพียงมายาเท่านั้นพอคิดแบบนี้แล้วไม่รู้สึกหรือครับว่าคุณก็น่าจะทำได้อันนี้ผู้เขียนได้กล่าวไว้เคล็ดลับคือจงสร้างมายาเพื่อหลอกสมองให้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองผู้เขียนเล่าให้ฟังว่าผมเองก็เคยทำอะไรต่อเนื่องเป็นกิจวัตรไม่ได้มาก่อนการพบพานที่ทำให้ตัวผมในวัย32 ปีซึ่งกำลังตกต่ำเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตอนนี้ผมอาจกล้าพูดได้ถึงความสำคัญของการทำกิจวัตรได้อย่างเต็มปากแต่เชื่อไหมครับว่าผมก็เคยเป็นคนที่ทำอะไรต่อเนื่องไม่ได้สักอย่างสิ่งที่ผมทำได้มีแต่กิจวัตรแย่ๆเช่นการใช้เงินที่หามาได้อย่างไม่คิดเวลามีเรื่องไม่ชอบใจอะไรขึ้นมาก็ระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างเสมอแน่นอนว่าผมไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตถึงผมจะเปิดบริษัทตัวเองตั้งแต่อายุ20กว่าแต่ธุรกิจก็ขาดทุนจนล้มละลายผมมีหนี้สินทำให้คนรอบข้างพากันตีตัวออกห่างสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผมเกิดกิจวัตรทางความคิดว่าคนอย่างเราทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างชีวิตจึงยิ่งเดินไปสู่ทางตันมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวผมก็คือการได้พบใครคนหนึ่งในงานอบรมที่ผมเข้าร่วมตอนอายุ32 ปีแล้วผู้เขียนก็เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นผมนึกได้ถึงคำพูดหนึ่งซึ่งเคยเห็นจากร้านหนังสือจึงจำได้ว่ามันเป็นข้อความบนป้ายแนะนำหนังสืออะไรสักอย่างคำพูดนั้นมันเตะตาผมมากขอบคุณที่ให้กำเนิดฉันมาขอบคุณที่ให้กำเนิดฉันมาคำพูดนี้สร้างความประทับใจให้กับผมอย่างมากเพราะที่ผ่านมาผมเอาแต่สร้างความเดือดร้อนและทำให้พ่อแม่เป็นห่วงอยู่เสมอแต่กลับไม่เคยพูดคำว่าขอบคุณกับแม่เลยแม้สักครั้งเดียวแม่ของผมเคยแท้งลูกมาแล้วถึง4 ครั้งและหลังจากผ่านความทุกข์ทรมานมามากเด็กที่เกิดมาในท้องที่5ก็คือผมทั้งที่แม่ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ผมได้เกิดมาแต่แทนที่ผมจะขอบคุณท่านผมกลับพูดว่าเพราะแม่ให้ผมเกิดมาผมจึงต้องใช้ชีวิตห่วยๆแบบนี้ผมคิดขึ้นมาว่า
ตัวเองเป็นคนที่แย่มาก จึงเขียนข้อความนี้ใส่กระดาษให้กับแม่ ขอบคุณที่เลี้ยงชีวิตเพื่อให้ผมเกิดมา แม้จะทำได้ทีละน้อย แต่จากนี้ไปผมจะพยายามทำให้แม่คิดว่าดีจริงๆที่ให้ลูกเกิดมา แม่ต้องมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนั้นด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ตัดสินใจว่าจะอ่านข้อความนี้ให้แม่ฟังในวันที่1 มกราคมของทุกปี ถึงตอนนี้ผมยังไม่ลืมใบหน้าของแม่ตอนได้ฟังผมอ่านข้อความนี้เป็นครั้งแรกน่าเสียดายที่หลังจากนั้นไม่นานแม่ของผมก็จากโลกนี้ไปผมมีโอกาสได้อ่านข้อความนี้ต่อหน้าแม่แค่2 ครั้งเท่านั้นตั้งแต่นั้นมาผมก็อ่านข้อความนี้ที่แท่นบูชาของแม่เป็นประจำน่าแปลกว่าหลังจากที่ผมพูดขอบคุณกับแม่ผมก็เริ่มพูดขอบคุณกับคนอื่นๆได้อย่างเป็นธรรมชาติจนกลายเป็นกิจวัตรขณะเดียวกันเรื่องที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติไม่เห็นต้องน่าขอบคุณอะไรเลยผมก็เริ่มรู้สึกอยากขอบคุณสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากขึ้นขอบคุณที่รถไฟมาตรงเวลาทำให้ไม่ไปทำงานสายขอบคุณพนักงานทำความสะอาดที่ช่วยให้พื้นที่บริษัทสะอาดอยู่เสมอผมเริ่มฟูมฟักจิตใจที่รู้สึกขอบคุณต่อเนื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้จากนั้นความสัมพันธ์ของผมกับคนรอบข้างก็ดีขึ้นทำให้ผมทำงานได้ดีขึ้นไปด้วยแล้วผมก็นึกได้ถึงคำที่แม่เคยบอกว่าจงทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นผมจึงอยากช่วยทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ให้ได้ทำความฝันให้เป็นจริงและมีชีวิตในแบบที่อยากเป็นการที่ตอนนี้ผมมาทำงานให้คำปรึกษาด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับผู้อื่นให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากก็เป็นเพราะมีประสบการณ์เช่นนี้เองนอกจากนี้ยังมีกิจวัตรอีกหลายอย่างที่ผมตัดสินใจว่าจะทำอย่างต่อเนื่องเช่นถอดรองเท้าแล้วต้องวางให้เป็นระเบียบทักทายผู้คนขณะมองตาอีกฝ่ายเขียนบทความทุกวันแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆแต่ทุกอย่างล้วนเป็นกิจวัตรที่สำคัญที่จะสร้างตัวตนของผมในเวลานี้ทุกครั้งที่ผมอ่านข้อความให้ลูกฟังในทุกปีผมก็อยากใช้ชีวิตให้ลูกรู้สึกว่าดีใจจังที่ได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันและนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้รับจากพลังจากกิจวัตรแม้ผมจะเคยทำอะไรไม่ได้ดีสักอย่างทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่ผมก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นด้วยการทำกิจวัตรในเมื่อผมยังทำได้คุณก็ต้องทำได้แน่นอนดังนั้นขอให้ลองทำสิ่งที่ตนเองสนใจหรือสิ่งที่คิดว่าเราน่าจะทำได้แค่เพียงอย่างเดียวก่อนก็ได้เคล็ดลับมีอยู่ว่าแค่กิจวัตรเล็กๆน้อยๆเพียงอย่างเดียวก็เปลี่ยนชีวิตเราได้จนน่าตกใจ